สวัสดีตอนเช้าจากอังกฤษจ้าท่านผู้ชมวันนี้ส้มจะมาเสนอดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเขาเขียวตลอดทั้งปีจ้าใบของเขาสีเขียวตลอดทั้งปีเขาออกดอกปีละครั้งแต่ดอกของเขาไม่ใหญ่จ้าดอกของเขาเป็นสีขาวแต่กลิ่นหอมมากๆเลยจ้าอันนี้ต้นที่บ้านส้มพ่อปู่ปักชำกิ่งให้เพราะว่าส้มเห็นที่อื่นเขามีกลิ่นหอมก็เลยบอกกับท่านท่านก็เลยจัดให้ส้มก็ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วละจ้าต้นของส้มเขาจะมีผลและดอกพร้อมๆกันเลยจ้าผลของเขาจะเป็นสีนี้ละจ้าสีดำๆคาดว่ากินไม่ได้จ้าตอนที่ลูกของเขายังอ่อนๆก็เป็นสีเขียวจ้าใบของเขาจะเขียวตลอดทั้งปีเขาจะออกดอกช่วงเดือนนี้แหละจ้ะเดือนมกรากุมภาส้มเคยตัดกิ่งของเขาไปไว้ในห้อง2หรือ3กิ่งนี่แหละจ้ะพอตื่นเช้ามากลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั้งห้องเลยจ้ะเพื่อนๆส้มได้เอาลงเฟซบุ๊กแล้วก็เพื่อนคนไทยที่นี่ก็เธออยากได้เอาไปปลูกที่วัดไทยส้มก็เลยลองปักชำดูแต่ว่าไม่สำเร็จจ้ะเขาตายส้มก็เลยได้ต้นกล้าจ้ะนี่จ้ะต้นกล้าเขาส้มจัดใส่กระถางเมื่อปีที่แล้วต้นกล้าของเขาก็ได้มาจากเมล็ดของเขาที่ร่วงลงดินแล้วก็เกิดจ้ะนี่ละจ้าเยอะแยะเลยเห็นไหมจ้าส้มก็ถอนเอาแล้วก็ไปปักชำเยอะแยะเลยจ้าเอาไปใส่ไว้ในกระถางไม่ได้ปักชำจ้ะขุดไปแล้วก็ใส่ในกระถางพูดผิดเห็นไหมจ้าเยอะแยะเลยจากเมล็ดของเขาเมล็ดของเขาก็สีนี้ละจ้าเดี๋ยวส้มจะเอาให้ดูนะจ้าให้ชมข้างในจะเป็นเจลคล้ายๆเจลลี่นะจ้าเจลลี่แล้วก็จะมีเมล็ดออกมาเมล็ดหนึ่งเห็นไหมจ๊ะออกมาเมล็ดหนึ่งแล้วก็ร่วงลงดินจ้ะกลิ่นหอมสุดๆเลยก็ได้4ต้นจ้ะ4ต้นนี้เห็นไหมจ๊ะ4ต้นพอดีต้นของเขาใหญ่มากเลยจ้ะใหญ่มากๆใหญ่แล้วก็ตัวเร็วด้วยเดี๋ยวส้มคงต้องตัดปีนี้แล้วล่ะจ้ะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปเห็นไหมจ้ะแล้วไอ้บางกิ่งเขาก็จะมีผลของเขากับดอกรวมกันจ้ะเขาเรียกว่า one in two สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆสุดยอดมากเสียงนกก็สุดยอดจ้ะเสียงนกเขานกเขาชวาสุดยอดเลยเมื่อวานนี้ส้มก็ทำคลิปจ้ะแต่ว่าตอนสุดท้ายมีหมาคนข้างบ้านเห่าส้มก็เลยคิดว่าคงใช้ไม่ได้ก็เลยทำใหม่จ้ะเพื่อนๆทำใหม่อีกครั้งหนึ่งชื่อของเขาเป็นภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยจ้ะก็เรียกยากมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆผลของเขาหรือแบร์รี่เรียกแบร์รี่ก็ได้จ้ะสวยแล้วก็ดกมากจ้ะส้มเห็นต้นที่อื่นก็ไม่มีแบร์รี่กับดอกพร้อมกันนะจ๊ะไม่เห็นจ้ะก็เห็นแต่ต้นของส้มก็แสดงว่าพิเศษมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆก็เลยอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมจ้ะว่าความพิเศษของเขาเป็นยังไงเห็นไหมจ้ะเพื่อนๆสวยสวยทั้งดอกและผลไม่มีที่ติเลยจ้ะสุดท้ายนี้ส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่เป็นเพื่อนกับส้มนะจ้าที่ยังเป็นเพื่อนกับส้มและสนับสนุนมาอย่างดีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่น
คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นใจปรารถนาทุกประการนะจ๊ะถ้า ส้มพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยอย่างแรงด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าทุกท่านบ๊ายบาย See you Thank you